เรื่องราวของเราไม่ได้เริ่มต้นที่ราชสำนักอันวิจิตรการตาแต่เริ่มต้นที่ดินโคลนและสายน้ำหากคุณมองย้อนกลับไปเมื่อราว10,000 ปีก่อนดินแดนที่เราเรียกว่าจีนในปัจจุบันยังเป็นเพียงพื้นที่ป่าทึบทุ่งหญ้าและหนองน้ำกว้างใหญ่อารยธรรมจีนไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่ถูกบ่มเพาะขึ้นมาอย่างช้าๆริมฝั่งแม่น้ำสายหลัก2 สายคือแม่น้ำฮวงโหหรือแม่น้ำเหลืองทางตอนเหนือและแม่น้ำแยงซีทางตอนใต้ในลุ่มแม่น้ำเหลืองดินแดนที่เต็มไปด้วยดินลมหอบสีเหลืองทองที่อุดมสมบูรณ์แต่ก็เปราะบางมนุษย์ยุคหินใหม่ได้เริ่มลงหลักปักฐานพวกเขาคือผู้คนในวัฒนธรรมอย่างเฉาเมื่อราว 5,000 ปีก่อนคริสตกาลภาพชีวิตในยุคนั้นเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยพลวัตทางศิลปะพวกเขาสร้างบ้านกึ่งใต้ดินเพื่อหลบความหนาวเหน็บปลูกข้าวฟ่างเป็นอาหารหลักเลี้ยงหมูและสุนัขแต่สิ่งที่ทำให้วัฒนธรรมอย่างเฉาโดดเด่นคือเครื่องปั้นดินเผาลายเขียนสีที่ประดับด้วยลวดลายเรขาคณิตรูปปลาและใบหน้ามนุษย์ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อและพิธีกรรมที่เริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจของมนุษย์การเวลาล่วงเลยผ่านไปนับพันปีสังคมเริ่มซับซ้อนขึ้นวัฒนธรรมอย่างเฉาค่อยๆถูกแทนที่ด้วยวัฒนธรรมหลงสานในยุคนี้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญยิ่งนั่นคือการปรากฏขึ้นของกำแพงเมืองที่ทำจากดินอัดแน่นสังคมไม่ได้สงบสุขเหมือนเก่าอีกต่อไปการแย่งชิงทรัพยากรทำให้เกิดสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ช่างปั้นของหลงซานได้พัฒนาเทคนิคจนสามารถสร้างเครื่องปั้นดินเผาสีดำที่บางเฉียบราวกับเปลือกไข่ซึ่งไม่ใช่แค่ของใช้ในชีวิตประจำวันแต่เป็นเครื่องหมายของชนชั้นนำยุคนี้คือช่วงเวลาที่ความเท่าเทียมในยุคเริ่มถูกทำลายลงสังคมเริ่มแบ่งแยกเป็นชนชั้นปกครองและผู้ถูกปกครองนักรบและนักบวชนี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งรัฐที่กำลังจะเติบโตชาวจีนมีตำนานปรัมปราเกี่ยวกับ3 ราชา 5 จักรพรรดิผู้สร้างโลกและสอนมนุษย์ให้รู้จักการใช้ไฟการทำเกษตรและการทอผ้าแต่ประวัติศาสตร์ที่เริ่มมีเค้าโครงของรัฐอย่างแท้จริงเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับชายผู้หนึ่งนามว่าต้าอือตำนานเล่าว่าเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในลุ่มน้ำฮวงโหน้ำท่วมทำลายทุกสิ่งใช้เวลา13 ปีในการขุดลอกคูคลองเพื่อระบายน้ำลงสู่ทะเลโดยไม่ยอมแวะกลับเข้าบ้านเลยแม้จะเดินผ่านถึง3 ครั้งสำเร็จในการจัดการน้ำครั้งนี้ไม่ใช่วีรกรรมส่วนตัวแต่ในมุมมองทางประวัติศาสตร์มันคือหลักฐานของการรวมศูนย์อำนาจครั้งแรกการจะควบคุมแรงงานคนนับหมื่นนับแสนเพื่อขุดคลองได้ต้องอาศัยระบบการปกครองที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อสิ้นพระชนพระองค์ได้ทรงต่ออำนาจให้กับฉีผู้เป็นบุตรชายแทนที่จะสละตำแหน่งให้กับผู้ที่มีความสามารถตามธรรมเนียมเดิมนี่คือจุดกำเนิดของระบบสืบสันตติวงศ์และจุดเริ่มต้นของราชวงศ์เซี่ยแม้ราชวงศ์เซี่ยจะเคยถูกมองว่าเป็นเพียงตำนานแต่การขุดค้นพบแหล่งโบราณคดีหลี่โถได้เผยให้เห็นซากเมืองขนาดใหญ่ที่มีพระราชวังมีการหล่อเครื่องสำริดในยุคเริ่มต้นและมีอาวุธสำริดในยุคนี้ไม่ใช่ของที่ใครก็มีได้มันคือเทคโนโลยีขั้นสูงที่สงวนไว้สำหรับชนชั้นนำใช้เพื่อสร้างอาวุธในการปราบปรามและสร้างภาชนะศักดิ์สิทธิ์เพื่อบูชาบรรพบุรุษราชวงศ์เซี่ยได้วางรากฐานของสิ่งที่เรียกว่ามัชฉิมประเทศหรือจงกัวอาณาจักรศูนย์กลางขึ้นมาเป็นครั้งแรกราชวงศ์เซี่ยล่มสลายลงด้วยน้ำมือของเจี๋ยกษัตริย์ทรราชและถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์ซางซึ่งเป็นยุคที่ประวัติศาสตร์จีนก้าวออกจากม่านหมอกแห่งความคลุมเครืออย่างเต็มตัวราชวงศ์ซางคือยุคแห่งความรุ่งโรจน์และความโหดร้ายที่เดินเคียงคู่กันไปกษัตริย์ราชวงศ์ซางไม่ได้ปกครองด้วยกฎหมายในความหมายสมัยใหม่แต่ปกครองด้วยความกลัวและความเชื่อพวกเขาเชื่อในเทพสูงสุดที่เรียกว่าซางตี้และเชื่อว่าวิญญาณบรรพบุรุษของกษัตริย์สามารถดลบันดาลให้เกิดฝนตกฟ้าผ่าโรคระบาดหรือแม้แต่ชัยชนะในสงครามได้เพื่อสื่อสารกับบรรพบุรุษราชวงศ์ซางได้สร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษยชาตินั่นคือ
เจียกูเหวินหรือกระดูกพยากรณ์นักบวชจะนำกระดองเต่าหรือกระดูกสะบักวัวมาเจาะรูแล้วลนไฟจนเกิดรอยกร้าวจากนั้นกษัตริย์หรือนักพยากรณ์จะอ่านรอยร้าวนั้นเพื่อทำนายอนาคตไว้ว่าจะเป็นเรื่องการทำสงครามการเก็บเกี่ยวหรือแม้แต่อาการปวดท้องของกษัตริย์รอยสลักอักษรบนกระดูกเหล่านี้คือบรรพบุรุษของตัวอักษรจีนในปัจจุบันเป็นหลักฐานลายลักษณ์อักษรชิ้นแรกที่ยืนยันการมีอยู่ของประวัติศาสตร์จีนแต่นอกเหนือจากตัวอักษรแล้วราชวงศ์ซางยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการหล่อสำริดที่เก่งกาจที่สุดในยุคโบราณพวกเขาสร้างติ่งหรือกระถางทูบ3 ขาขนาดมหึมาที่มีน้ำหนักนับ100 กิโลกรัมประดับด้วยลวดลายเทาเทียซึ่งเป็นใบหน้าสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวสื่อถึงพลังอำนาจที่ลึกลับลวดลายเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความยำเกรงต่อผู้ที่พบเห็นแต่อย่างไรก็ตามเบื้องหลังความงามของเครื่องสำริดคือความจริงที่น่าขนลุกการขุดค้นสุสานหลวงที่เมืองอินซุยเผยให้เห็นโครงกระดูกมนุษย์นับพันร่างที่ถูกตัดหัวหรือถูกฝังทั้งเป็นพร้อมกับรถม้าและม้าราชวงศ์ซางทำสงครามอย่างต่อเนื่องเพื่อจับเฉลยพฤกษ์ศึกจากเผ่ารอบนอกมาเป็นทาสและใช้เป็นเครื่องสังเวยในพิธีกรรมสังคมซางเป็นสังคมนักรบที่กษัตริย์คือแม่ทัพสูงสุดเป็นยุคที่กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปกับควันธูปบูชาบรรพบุรุษความโหดร้ายของราชวงศ์ซางเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดเมื่อกษัตริย์ซางโจ้ลุ่มหลงในสุรานารีและทรมานผู้คนชนเผ่าโจที่อยู่ทางตะวันตกนำโดยโจอูหวังได้นำทัพพันธมิตรบุกเข้าโจมตีและโค่นล้มราชวงศ์ซางในศึกที่มู่เหยี่ยกษัตริย์ซางโจ้เผาตัวเองตายในพระราชวังเป็นการปิดฉากยุคแห่งกระดูกพยากรณ์แต่การโค่นล้มราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่อย่างซางนำมาซึ่งปัญหาความชอบธรรมราชวงศ์โจจะอธิบายให้ผู้คนยอมรับได้อย่างไรว่ากบฏจากชายแดนมีสิทธิ์ขึ้นครองแผ่นดินนี่คือจุดกำเนิดของแนวคิดทางการเมืองที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์จีนนั่นคืออานัตแห่งสวรรค์ชาวโจอธิบายว่าสวรรค์หรือเทียนไม่ใช่เทพเจ้าที่มีบุคลิกภาพแบบซางตี้แต่เป็นพลังแห่งธรรมชาติและศีลธรรมสวรรค์จะมอบอานัตให้กับผู้ที่มีคุณธรรมหรือเต๋อเพื่อขึ้นเป็นโอรสสวรรค์เพื่อปกครองแผ่นดินแต่หากกษัตริย์ประพฤติชั่วร้ายทอดทิ้งประชาชนสวรรค์ก็จะถอนอานัตนั้นผ่านภัยธรรมชาติหรือการกบฏและมอบให้ผู้อื่นต่อไปแนวคิดนี้ไม่เพียงสร้างความชอบธรรมให้ราชวงศ์โจแต่ยังเป็นการวางกรอบศีลธรรมให้ผู้ปกครองจีนไปอีกกว่า 2,000 ปีราชวงศ์โจตะวันตกไม่สามารถปกครองแผ่นดินที่กว้างใหญ่ได้ด้วยตัวคนเดียวพวกเขาจึงนำระบบที่คล้ายคลึงกับศักดินามาใช้เรียกว่าเฟิงเจี้ยนกษัตริย์จะมอบที่ดินและไพร่พลให้กับพระญาติและแม่ทัพนายกองที่ทำความดีความชอบให้ไปตั้งรัฐของตนเองตามหัวเมืองต่างๆรัฐเหล่านี้มีกองทัพและเก็บภาษีได้เองแต่ต้องส่งเครื่องบรรณาการและส่งทหารมาช่วยกษัตริย์โจเมื่อเกิดสงครามสังคมถูกจัดระเบียบอย่างเคร่งครัดผ่านจารีตประเพณีหรือหลี่มีการแบ่งชั้นวรรณะชัดเจนและมีการใช้ระบบนาบ่อที่ให้ชาวนา8 ครอบครัวทำนาส่วนตัว8 แปลงและร่วมกันทำนาส่วนกลางอีก1 แปลงเพื่อส่งผลผลิตให้ขุนนางยุคนี้เป็นยุคแห่งความสงบสุขรุ่งเรืองเป็นช่วงเวลาที่บทกวีในคัมภีร์ซือจิงถูกแต่งขึ้นบรรยายถึงชีวิตชาวนาความรักและการสรรเสริญบรรพบุรุษแต่อำนาจที่ถูกกระจายออกไปนี่เองที่จะกลายเป็นยาพิษทำลายราชวงศ์โจในเวลาต่อมาปี771ก่อนคริสตกาลกษัตริย์โจโหหยัวหวังจุดไฟเตือนภัยบนหอกระจายข่าวเพื่อหลอกให้เจ้าครองนครนำทัพมาช่วยเพียงเพื่อเรียกเสียงหัวเราะจากสนมคนโปรดที่ชื่อเป้าสื่อเมื่อชนเผ่าเร่ร่อนฉวนหลงยกทัพมาบุกเมืองหลวงเฮ่าจิ้งจริงๆไม่มีเจ้าครองนครรัฐคนใดส่งทัพมาช่วยอีกต่อไปเมืองหลวงถูกตีแตกกษัตริย์ถูกสังหารราชสำนักโจต้องอพยพหนีตายไปตั้งเมืองหลวงใหม่ทางตะวันออกที่ลั่วหยางนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคราชวงศ์โจตะวันออกหรือที่รู้จักกันในชื่อยุคชุนชิวในยุคชุนชิวอำนาจของกษัตริย์โจตกต่ำลงจนเป็นเพียงสัญลักษณ์ทางศาสนาไม่มีกองทัพไม่มีเงินทองเจ้าครองนครรัฐต่างๆที่เคยเป็นขุนนางเริ่มแข็งข้อสถาปนาตนเองเป็นใหญ่รัฐเล็กถูกรัฐใหญ่กลืนกินจากรัฐนับร้อยเหลือเพียงรัฐใหญ่ไม่กี่สิบรัฐ
สงครามเริ่มปะทุขึ้นทั่วทุกหัวระแหงอย่างไรก็ตามสงครามในยุคชุนชิวยังเป็นสงครามของสุภาพบุรุษการรบกระทำโดยชนชั้นขุนนางที่ขับรถม้าศึกมีกฎเกณฑ์และมารยาทที่ต้องรักษาเช่นไม่โจมตีศัตรูที่กำลังข้ามแม่น้ำหรือไม่จับกุมผู้สูงอายุรักที่แข็งแกร่งที่สุดจะสถาปนาตนเป็นป้าหรืออธิราชเพื่อเป็นลี่นำพันธมิตรนครรัฐปกป้องแผ่นดินจีนจากคนเถื่อนรอบนอกโดยยังคงเชิดชูกษัตริย์โจวไว้เป็นหุ่นเชิดบังหน้าชูคำขวัญว่าเทิดทูนองค์รักปราบปรามคนเถื่อนท่ามกลางความวุ่นวายและการล่มสลายของจารีตประเพณีดั้งเดิมวิกฤตนี้กลับก่อให้เกิดแสงสว่างทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนนั่นคือยุคร้อยสำนักคิดปัญญาชนเริ่มตั้งคำถามว่าเราจะนำความสงบสุขกลับคืนมาได้อย่างไรขงจื้อเดินทางร้อนแรมไปตามรัฐต่างๆพร่ำสอนว่าสังคมจะสงบสุขได้หากทุกคนรู้จักหน้าที่ของตนคือบิดาทำตัวเป็นบิดาบุตรทำตัวเป็นบุตรกษัตริย์ทำตัวเป็นกษัตริย์เน้นความกตัญญูและคุณธรรมเหลาจื้อและสำนักเต๋ามองว่าความวุ่นวายเกิดจากการที่มนุษย์พยายามตีกรอบธรรมชาติเสนอให้ผู้คนกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายกลมกลืนไปกับเต๋าหรือวิถีแห่งธรรมชาติโดยการไม่กระทำหรืออูเหวยยุคชุนฉิวจึงเป็นเบ้าหลอมทางความคิดที่สำคัญที่สุดซึ่งจะกลายเป็นจิตวิญญาณของชาวจีนไปตลอดกาลราวปี 453 ก่อนคริสตกาลรัฐจิ้นซึ่งเป็นรัฐมหาอำนาจในยุคชุนฉิวถูกขุนนาง3 ตระกูลหานเจ้าเว่ยแบ่งแยกดินแดนออกจากกันเหตุการณ์นี้คือสัญลักษณ์แห่งการสิ้นสุดของกฎเกณฑ์เดิมโดยสิ้นเชิงนำแผ่นดินจีนก้าวเข้าสู่ยุคที่นองเลือดที่สุดนามว่ายุคจ้านกัวรณรัฐแผ่นดินเหลือเพียง7 รัฐมหาอำนาจได้แก่ฉีชูเยี่ยนหานเจ้าเว่ยและฉินสงครามในยุคจ้านกัวไม่ใช่สงครามรถม้าของชนชั้นสูงอีกต่อไปแต่เป็นสงครามเบ็ดเสร็จที่นำทหารราบชาวนาเรือนแสนมาเข็นฆ่ากันอาวุธสำริดถูกแทนที่ด้วยเหล็กกล้าดาบยาวขึ้นหน้าไม้ถูกประดิษฐ์ขึ้นและยิงฝนธนูเจาะทะลุเกราะนครรัฐสร้างกำแพงเมืองสูงใหญ่เพื่อป้องกันการปิดล้อมที่กินเวลานับปีความอยู่รอดของรัฐไม่ได้ขึ้นอยู่กับจารีตประเพณีแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรีดเร้นทรัพยากรและกำลังคนด้วยเหตุนี้การปฏิรูปการปกครองจึงเกิดขึ้นอย่างรุนแรงระบบขุนนางสืบสายเลือดถูกกวาดล้างกษัตริย์เริ่มแต่งตั้งขุนนางจากความสามารถไม่ใช่ชาติกำเนิดเกิดกลุ่มนักยุทธศาสตร์และนักเจรจาทางการทูตเช่นซุนวูผู้เขียนพิชัยสงครามที่เดินทางไปเสนอตัวรับใช้รัฐต่างๆในบรรดา7 รัฐที่อยู่ทางตะวันตกสุดและถูกมองว่าเป็นบ้านนอกล้าหลังอย่างรัฐฉินได้ทำการปฏิรูปที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ภายใต้การนำของนักปฏิรูปนามซางยางรัฐฉินนำแนวคิดของสำนักนิติธรรมมาใช้ซางยางยกเลิกระบบนาบ่อให้ชาวนาถือกรรมสิทธิ์ที่ดินได้เพื่อเพิ่มผลผลิตการเกษตรแต่ในขณะเดียวกันเขาก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเฉียบขาดและโหดเหี้ยมราษฎรถูกจัดเป็นกลุ่มหากคนหนึ่งทำผิดคนที่เหลือต้องรับโทษด้วยผู้ที่จะได้เลื่อนยศไม่ใช่ลูกหลานขุนนางแต่คือทหารที่สามารถตัดหัวศัตรูมาได้ในสู้รบกฎหมายของซางยางเปลี่ยนรัฐฉินให้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่ไร้ความปราณีรัฐฉินค่อยๆบดขยี้รัฐอื่นๆที่เหลือทีละรัฐผ่านกลอุบายทางการทูตการทรยศหักหลังและการนองเลือดอันมหาศาลเช่นในศึกฉางผิงที่กองทัพฉินฝังทหารรัฐเจ้าทั้งเป็นกว่า 400,000 นายสงครามที่กินเวลานานกว่า500 ปีชุนฉิวจ้านกัวสิ้นสุดลงในปี 221 ก่อนคริสตกาลเมื่ออ๋องแห่งรัฐฉินนามว่าอิงเจิ้งสามารถกรีธาทัพบทขยี้รัฐฉีรัฐสุดท้ายที่เหลือรอดได้สำเร็จแผ่นดินมหาศาลตั้งแต่ลุ่มน้ำสีเหลืองไปจนถึงแม่น้ำแยงซีถูกผนวกรวมเป็นหนึ่งเดียวปี 221 ก่อนคริสตกาลอิงเจิ้งกษัตริย์แห่งรัฐฉินในวัย 39 พรรษาได้กระทำสิ่งที่ไม่มีผู้ใดในประวัติศาสตร์เคยทำได้พระองค์กวาดล้างรัฐทั้ง6จนสิ้นซากและหลอมรวมแผ่นดินที่แตกแยกมานานกว่า500 ปีให้เป็นหนึ่งเดียวพระองค์ปฏิเสธคำเรียกขานแต่โบราณกาลและสถาปนาพระยศใหม่ที่ยิ่งใหญ่เหนือมนุษย์ใดๆนามว่าฉินซื่อหวงตี้หรือจินซีฮ่องเต้ปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฉิน
จินซีฮ่องเต้ตระหนักดีว่าการพิชิตแผ่นดินบนหลังม้านั้นง่ายกว่าการปกครองแผ่นดินพระองค์และอัครมหาเสนาบดีหลี่ซือผู้ยึดมั่นในลัทธินิติธรรมอย่างสุดโต่งจึงได้เริ่มการปฏิรูปที่ถอนรากถอนโคนอดีตทั้งหมดระบบศักดินาหรือเฟิงเจี้ยนที่เคยทำลายราชวงศ์โจวถูกยกเลิกอย่างเด็ดขาดจักรวรรดิถูกแบ่งออกเป็น36จิ้นหรือมณฑลและแบ่งย่อยเป็นเซียนหรืออำเภอขุนนางที่ไปปกครองไม่ใช่อ๋องที่มีสายเลือดกษัตริย์อีกต่อไปแต่เป็นข้าราชการที่ราชสำนักแต่งตั้งและสามารถปลดออกได้ทุกเมื่อหากทำผิดกฎหมายที่ถูกบังคับใช้อย่างเฉียบขาดเท่าเทียมกันทั่วจักรวรรดิเพื่อเชื่อมร้อยผู้คนที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมจินซีฮ่องเต้ได้บังคับใช้มาตรฐานเดียวทั่วแผ่นดินเพลาเกวียนทุกลำต้องมีความกว้างเท่ากันเพื่อให้วิ่งในร่องถนนหลวงที่สร้างเชื่อมทั่วประเทศมาตราช่างตวงวัดถูกทำให้เป็นระบบเดียวกันเงินตราที่เคยมีหลากหลายรูปทรงถูกล้อมใหม่เป็นเหรียญทองแดงทรงกลมมีรูสี่เหลี่ยมตรงกลางหรือปั้นเหลียงและที่สำคัญที่สุดคือการบังคับใช้อักษรจีนมาตรฐานเดียวที่เรียกว่าอักษรเสี่ยวจ้วนซึ่งทำให้ชาวจีนไม่ว่าจะพูดภาษาถิ่นใดก็สามารถอ่านเขียนและเข้าใจความหมายเดียวกันได้จนถึงปัจจุบันแต่การสร้างจักรวรรดิที่เป็นปึกแผ่นต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อของราษฎรนับล้านจินซีฮ่องเต้เกณฑ์แรงงานมหาศาลเพื่อสร้างอภิมหาโปรเจกต์พระองค์สั่งให้นำกำแพงเมืองของรัฐต่างๆทางตอนเหนือมาเชื่อมต่อกันเป็นกำแพงหมื่นลี้เพื่อป้องกันการรุกรานของชนเผ่าซงหนูสร้างคลองหลิงฉุยเพื่อเชื่อมแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำจูเจียงและสร้างพระราชวังเออปางที่ใหญ่โตมโหฬารความหวาดหวั่นต่ออำนาจทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ด่างพร้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ฉินนั่นคือการเผาตำราฝังบัณฑิตตำราประวัติศาสตร์และปรัชญาของรัฐอื่นโดยเฉพาะสำนักขงจื้อถูกเผาทำลายทิ้งเพื่อลบรากเหง้าทางความคิดบัณฑิตที่วิพากษ์วิจารณ์ราชสำนักกว่า460คนถูกฝังทั้งเป็นในบั้นปลายชีวิตจินซีฮ่องเต้หมกมุ่นอยู่กับการตามหายาอายุวัฒนะทว่าสัจธรรมคือสิ่งเดียวที่ไม่อาจเอาชนะได้เมื่อพระองค์สวรรคตอย่างกระทันหันระหว่างการเสด็จประพาสร่างของพระองค์ถูกนำกลับไปฝังในสุสานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณภูเขาหลี่ซานสุสานที่ถูกคุ้มครองโดยกองทัพทหารดินเผานับพันตัวที่ถูกปั้นขึ้นมาเพื่อปกป้องจักรพรรดิของตนในปรโลกการตายของจินซีฮ่องเต้ตามมาด้วยการทรยศหักหลังลีซือและขันทีเจ้าก่าวปลอมแปลงราชโองการบังคับให้ไท่จือฝูซูปลิดชีพตนเองและตั้งหูไห่โอรสองค์เล็กที่อ่อนแอขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ที่สองความกดขี่ที่สะสมมานานปะทุขึ้นเพียงไม่กี่เดือนหลังจากการสวรรคตเฉินเซิ่งและอู๋กวางชาวนาที่ถูกเกณฑ์แรงงานและกำลังจะไปรายงานตัวสายซึ่งโทษคือประหารชีวิตได้จุดประกายการกบฏขึ้นราชวงศ์ฉินที่จินซีฮ่องเต้หวังให้อยู่ยงคงกระพันนับหมื่นปีกลับล่มสลายลงในเวลาเพียง15 ปีเท่านั้นเมื่อราชวงศ์ฉินล่มสลายแผ่นดินตกอยู่ในความโกลาหลอีกครั้งขุนศึกทั่วสารทิศตั้งตนเป็นใหญ่แต่มีบุรุษ2 คนที่โดดเด่นและกลายมาเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของแผ่นดินคนแรกคือเซี่ยงอู่หรือช้อปาอ๋องขุนนางเชื้อสายรัชชูแต่โบราณเขาคือสุดยอดนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้นรบชนะทุกสมรภูมิมีความยิงทะนงในสายเลือดนักรบแต่แฝงไปด้วยความโหดเหี้ยมเขาเคยสั่งฝังทหารฉินที่ยอมจำนนกว่า200,000 คนคนที่2คือหลิวปังชายผู้มีพื้นเพเป็นเพียงชาวนาและอดีตเจ้าหน้าที่ระดับล่างในชนบทของฉินหลิวปังไม่มีความสามารถในการรบเทียบเท่าเซี่ยงอู่เขาเจ้าเล่ห์เป็นนักเลงสุราแต่มองการไกลและที่สำคัญที่สุดคือเขารู้จักใช้คนเก่งไม่ว่าจะเป็นหานสิ้นแม่ทัพอัจฉริยะหรือเซียวเหอนักบริหารจัดการแม้ในตอนแรกหลิวปังจะนำทัพบุกเข้าเมืองหลวงเสียนหยางของฉินได้ก่อนแต่เซี่ยงอู่ที่มีกำลังทหารมากกว่ามหาศาลได้บังคับให้หลิวปังมอบเมืองหลวงให้ในงานเลี้ยงที่หงเหมินอันโด่งดังซึ่งเซี่ยงอู่พลาดโอกาสที่จะสังหารหลิวปังไปอย่างน่าเสียดายเซี่ยงอู่ตั้งตนเป็นป้าอ๋องหรืออธิราชและแบ่งแผ่นดินคืนให้กับเจ้าเมืองต่างๆพยายามย้อนกลับไปสู่ยุคศักดินาโดยในประเทศหลิวปังไปเป็นฮั่นอ๋องในดินแดนเสฉวนที่ทุรกันดารแต่หลิวปังไม่ยอมแพ้เขาอาศัยจังหวะที่เซี่ยงอู่ไปปราบกบฏรัฐอื่นลอบยกทัพกลับมาตีแดนจงหยวนหรือที่ราบภาคกลางสงครามระหว่างชูคือเซี่ยงอู่และฮั่นคือหลิวปังกินเวลา4 ปีเต็ม
เซี่ยงอู่ชนะในการรบทางยุทธวิธีแทบทุกครั้งแต่หลิวปังชนะในด้านยุทธศาสตร์และการครองใจราษฎรหลิวปังยกเลิกกฎหมายที่โหดร้ายของฉินทั้งหมดเหลือเพียงกฎหมายง่ายๆ3ข้อทำให้ชาวบ้านหันมาสนับสนุนเขาจุดจบของความขัดแย้งมาถึงในสมรภูมิไก่เสี่ยกองทัพฮั่นนำโดยหานสิ้นล้อมกองทัพชูของเซี่ยงอู่ไว้ทุกทิศทางทหารฮั่นได้ร้องเพลงพื้นบ้านของรัฐชูหรือยุทธการบทเพลงชู4ทิศทำให้ทหารชูของเซี่ยงอู่คิดว่าบ้านเกิดเมืองนอนถูกยึดหมดแล้วจึงพากันหนีทัพเซี่ยงอู่ผู้ไร้พ่ายต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเขาฝ่าวงล้อมไปถึงแม่น้ำอูเจียงแต่ปฏิเสธที่จะข้ามแม่น้ำกลับไปรวบรวมกำลังใหม่ด้วยความอับอายเซี่ยงอู่เลือกที่จะเชือดคอตายปิดฉากตำนานของตนทิ้งให้แผ่นดินตกเป็นของหลิวปังแต่เพียงผู้เดียวปี202ก่อนคริสตกาลหลิวปังขึ้นครองราชย์เป็นฮั่นเกาจูสถาปนาราชวงศ์ฮั่นซึ่งกลายมาเป็นชื่อเรียกชนชาติจีนจวบจนปัจจุบันราชวงศ์ฮั่นในยุคต้นเผชิญกับสภาพบ้านเมืองที่ยับเยินจากสงครามยาวนานประชากรลดลงอย่างน่าหายใจฮั่นเกาจูตระหนักว่าแผ่นดินต้องการการพักฟื้นพระองค์จึงผสมผสานการปกครองแบบรวมอำนาจของฉินเข้ากับระบบศักดินาย่อยๆตั้งพระญาติเป็นอ๋องตามหัวเมืองเพื่อประนีประนอมทางการเมืองนอกจากนี้ราชสำนักฮั่นยังนำหลักปรัชญาเต๋าที่เน้นอูเหวยคือการไม่แทรกแซงหรือไม่กระทำมาใช้เป็นนโยบายหลักรัฐบาลลดภาษีการเกษตรลงอย่างมากปล่อยให้ชาวนาได้ทำมาหากินโดยไม่เกณฑ์แรงงานพร่ำเพรื่ออย่างไรก็ตามภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้มาจากภายในแต่มาจากทุ่งหญ้าสเต็ปทางตอนเหนือชนเผ่าทรงหนูภายใต้การนำของม่อตู่ฉานอูได้รวมตัวกันเป็นจักรวรรดิคนเถื่อนที่ทรงพลังฮั่นเกาจูเคยนำทัพไปปราบแต่ถูกล้อมจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดนำไปสู่นโยบายที่น่าอัปยศแต่จำเป็นคือเหอชินหรือการแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีโดยราชสำนักฮั่นต้องส่งองค์หญิงไปแต่งงานกับผู้นำทรงหนูพร้อมส่งบรรณาการเป็นผ้าไหมและเสบียงทุกปีเพื่อซื้อสันติภาพนโยบายการพักฟื้นแผ่นดินดำเนินต่อเนื่องมาในยุคของฮั่นเหวินตี้และฮั่นจิงตี้คือพระราชโอรสและพระนัดดาของเก่าจูยุคนี้เป็นที่รู้จักในนามการปกครองอันรุ่งเรืองแห่งเหวินและจิงเศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างเต็มที่ยุ้งฉางของรัฐเต็มไปด้วยเสบียงจนข้าวเน่าเสียเชือกที่ร้อยเหรียญทองแดงเปื่อยยุ่ยเพราะเงินล้นคลังนี่คือการเตรียมความพร้อมทั้งเสบียงและกำลังคนเพื่อส่งไม้ต่อให้กับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งราชวงศ์ฮั่นเมื่อฮั่นอู่ตี้ขึ้นครองราชย์ในวัย15 พรรษาพระองค์ได้รับสืบทอดจักรวรรดิที่ร่ำรวยและทรงพลังฮั่นอู่ตี้ไม่พอใจกับนโยบายประนีประนอมอีกต่อไปพระองค์มีความทะเยอทะยานที่จะขยายอำนาจของจักรวรรดิไปให้ไกลที่สุดในด้านการเมืองและปรัชญาฮั่นอู่ตี้รับข้อเสนอของบัณฑิตตงจ้งสู่ในการเชิดชูขงจื้อเพียงหนึ่งเดียวกีดกัน100 สำนักลัทธิขงจื้อถูกนำมาประยุกต์เข้ากับแนวคิดอานัตแห่งสวรรค์และจักรวาลวิทยากลายเป็นอุดมการณ์หลักของรัฐผู้ที่จะเข้ารับราชการต้องผ่านการศึกษาและสอบคัมภีร์ขงจื้อนี่คือรากฐานของระบบสอบคัดเลือกขุนนางหรือจองหงวนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในด้านการทหารฮั่นอู่ตี้ฉีกสนธิสัญญาสันติภาพกับทรงหนูพระองค์ส่งยอดแม่ทัพอย่างเว่ยชิงและฮั่วชั่วปิ้งนำกองทัพม้านับแสนนายบุกตะลุยเข้าไปในทุ่งหญ้าสเต็ปขับไล่ทรงหนูให้ถอยร่นไปถึงทะเลทรายโกบีเป็นการขจัดภัยคุกคามทางเหนือได้อย่างเด็ดขาดแต่การรบกับทรงหนูนำมาซึ่งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นฮั่นอู่ตี้ส่งนักการทูตจางเฉียนเดินทางไปทางทิศตะวันตกเพื่อหาพันธมิตรมาช่วยรบแม้จางเฉียนจะถูกทรงหนูจับตัวไปเป็น10 ปีแต่เมื่อเขากลับมาเขาได้นำความรู้เกี่ยวกับดินแดนแถบเอเชียกลางและเอเชียตะวันตกที่เจริญรุ่งเรืองกลับมาด้วยการเดินทางของจางเฉียนคือการบุกเบิกเส้นทางค้าขายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนั่นคือเส้นทางสายไหมกองคาราวานของจีนเริ่มนำผ้าไหมเครื่องปั้นดินเผาไปแลกกับม้าเหงื่อโลหิตเครื่องสำอางและวัฒนธรรมจากตะวันตกอย่างไรก็ตามการทำสงครามและการขยายดินแดนอย่างต่อเนื่องทำให้ท้องพระคลังที่เคยเต็มเปี่ยมเริ่มร่อยหรอเพื่อหาเงินมาทำสงครามฮั่นอู่ตี้จึงตั้งระบบผูกขาดของรัฐโดยรัฐบาลฮั่นเข้ายึดกิจการผลิตเกลือทัพพีเหล็กและการหล่อเหรียญกระสาบมาเป็นของหลวงแต่เพียงผู้เดียว
แม้ฮั่นอู่ตี้จะสร้างความยิ่งใหญ่ระดับโลกให้ราชวงศ์ฮั่นแต่ในบั้นปลายชีวิตพระองค์ก็ทรงตระหนักว่านโยบายเชิงรุกของพระองค์ทำให้ราษฎรทุกข์ยากลำบากขนาดลวกพระองค์จึงออกราชองค์การสำนึกผิดเพื่อปรับทิศทางของรัฐให้กลับมาดูแลปากท้องประชาชนอีกครั้งล่วงเข้าสู่คริสตศตวรรษที่ 1อาณาจักรฮั่นตะวันตกเริ่มสั่นคลอนจากปัญหาการกว้านซื้อที่ดินของตระกูลขุนนางใหญ่ทำให้ชาวนาไร้ที่ทำกินอำนาจตกไปอยู่ในมือของเครือญาติฝั่งพระมเหสีจนกระทั่งหวังหมั่งขุนนางผู้ทรงอิทธิพลได้ทำการแย่งชิงราชบัลลังก์และสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ซินในปีคริสตศักราช 8หวังหมั่งเป็นบุคคลที่ประหลาดและล้ำยุคในหน้าประวัติศาสตร์เขาพยายามปฏิรูปประเทศแบบสังคมนิยมยุคโบราณโดยประกาศยึดที่ดินทั้งหมดเป็นของรัฐและนำมาแจกจ่ายให้ชาวนาอย่างเท่าเทียมยกเลิกระบบทาสและเปลี่ยนระบบเงินตราใหม่ทั้งหมดแต่การปฏิรูปที่หักดิบและขัดผลประโยชน์ของตระกูลผู้ดีอย่างรุนแรงประกอบกับเกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่เมื่อแม่น้ำหวงโหเปลี่ยนทิศทางทำให้เกิดความอดอยากขนาดใหญ่นำไปสู่การลุกฮือของกลุ่มกบฏคิ้วแดงหวังหมั่งถูกสังหารและราชวงศ์ซินก็ล่มสลายในเวลาเพียง15 ปีเชื้อพระวงศ์ฮั่นนามว่าหลิวซิ่วได้รวบรวมกำลังทัพกวาดล้างกบฏและกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นกลับคืนมาได้สำเร็จสถาปนาตนเป็นฮั่นกวงอู่ตี้พระองค์ย้ายเมืองหลวงจากฉางอานไปทางตะวันออกที่เมืองลั่วหยางยุคนี้จึงถูกเรียกว่าราชวงศ์ฮั่นตะวันออกราชวงศ์ฮั่นตะวันออกสามารถรักษาสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองไว้ได้อีกกว่าศตวรรษวิทยาการก้าวหน้าไปอย่างมากในยุคนี้เองที่ขันทีนามว่าไช่หลุนได้พัฒนาเทคนิคการทำกระดาษจากเปลือกไม้และเศษผ้าซึ่งเป็นหนึ่งใน4สิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ของจีนทำให้การเผยแพร่ความรู้และการบริหารราชการแผ่นดินง่ายขึ้นมหาศาลอย่างไรก็ตามภัยร้ายที่กัดกินฮั่นตะวันออกจากภายในคือระบบการเมืองเมื่อจักรพรรดิตั้งแต่ช่วงกลางราชวงศ์มักขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ยังเป็นทารกอำนาจจึงตกอยู่ในมือของตระกูลพระชนนีหรือญาติฝั่งแม่เมื่อจักรพรรดิโตขึ้นและต้องการแย่งอำนาจคืนก็ต้องไปพึ่งพาขันทีที่รับใช้ใกล้ชิดวังหลวงจึงกลายเป็นลานประหารที่ตระกูลพระชนนีขันทีและขุนนางฝ่ายบัณฑิตสลับกันฆ่าฟันแย่งชิงอำนาจความเน่าเฟะของราชสำนักการทุจริตคอร์รัปชันและความทุกข์ยากของชาวนาที่ถูกตระกูลใหญ่ขูดรีดดันให้สังคมจีนไปจุดแตกหักในปีคศ184ชาวนาที่อดอยากภายใต้ความเชื่อทางศาสนาเต๋าวิสได้โพกหัวสีเหลืองและลุกฮือขึ้นกบฏทั่วแผ่นดินเกิดเป็นกบฏโจรโพกผ้าเหลืองแม้ราชสำนักฮั่นจะปราบปรามกบฏลงได้แต่วิธีการที่ใช้คือการมอบอำนาจทหารให้ผู้ว่าการรัฐตามหัวเมืองต่างๆไปจัดการกันเองเมื่อกบฏถูกปราบขุนศึกเหล่านั้นก็ไม่ยอมคืนอำนาจให้ราชสำนักที่อ่อนแออีกต่อไปแผ่นดินจักรวรรดิฮั่นที่เคยยิ่งใหญ่เป็นปึกแผ่นกำลังจะแตกออกเป็นเสี่ยงนำพายุหมุนแห่งสงครามและความทะเยอทะยานกลับคืนสู่แผ่นดินจีนอีกครั้งเป็นจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ที่คนทั่วโลกรู้จักกันดียุคสามก๊กนี่คือหน้าประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิตอนต้นที่เปลี่ยนจากแคว้นนับร้อยสู่จักรวรรดิอันเกรียงไกรและร่วงหล่นลงสู่ความแตกแยกอีกหนเป็นวัฏจักรแห่งอำนาจที่หมุนวนไม่รู้จบในแผ่นดินมังกรแห่งนี้ครับแม้กบฏโจรโพกผ้าเหลืองจะถูกปราบปรามลงได้แต่ราชวงศ์ฮั่นก็สิ้นสภาพความเป็นผู้ปกครองแผ่นดินอย่างแท้จริงศูนย์กลางอำนาจในเมืองลั่วหยางตกอยู่ในความวุ่นวายเมื่อการแย่งชิงอำนาจระหว่างกลุ่มขันทีและตระกูลพระชนนีจบลงด้วยการนองเลือดขุนศึกจากชายแดนตะวันตกนามว่าตั๋งโต๊ะได้ฉวยโอกาสนำกองทัพม้าเหล็กแห่งเสียนหยางบุกเข้ายึดเมืองหลวงเขาปลดฮ่องเต้องค์เดิมและตั้งเด็กน้อยขึ้นเป็นพระเจ้าเฮียนเต้เพื่อใช้เป็นหุ่นเชิดการกระทำอันโอหังและโหดเหี้ยมของตั๋งโต๊ะที่ปล่อยให้ทหารปล้นสะดมเมืองหลวงและขุดสุสานบรรพชนฮั่นทำให้ขุนศึกทั่วแผ่นดินรวมตัวกันเป็นกองทัพพันธมิตรเพื่อปราบปรามแม้ตั๋งโต๊ะจะถูกสังหารในเวลาต่อมาด้วยน้ำมือของลิโป้
ขุนพลคู่ใจของตนเอง ซึ่งเป็นผลจากการแย่งชิงอำนาจภายในมากกว่าเรื่องอุบายหญิงงามตามนิยาย แต่ความตายของเขากลับทำให้แผ่นดินแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยงอย่างสมบูรณ์ขุนศึกแต่ละคนต่างตั้งตนเป็นใหญ่ยึดครองมณฑลต่างๆและทำสงครามขยายดินแดนกันเองท่ามกลางไฟสงครามบุรุษผู้หนึ่งได้ก้าวขึ้นมาอย่างโดดเด่นเขาคือโจโฉขุนนางหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยสติปัญญาและความทะเยอทะยานในหน้าประวัติศาสตร์จริงโจโฉไม่ใช่ตัวร้ายที่ไร้เหตุผลแต่เป็นรัฐบุรุษและกวีเอกผู้ปราดเปรื่องเขาตระหนักดีว่าการจะรวบรวมแผ่นดินได้ต้องมีความชอบธรรมโจโฉจึงอัญเชิญพระเจ้าเฮียนเต้ที่กำลังหนีตายระเหระเหินมาประทับที่เมืองสวิชางหรือหูโตและใช้พระนามขององค์ฮ่องเต้ในการออกราชองค์การปราบปรามขุนศึกคนอื่นๆกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้โจโฉเข้มแข็งเหนือใครไม่ใช้อุบายในสนามรบแต่คือนโยบายเศรษฐกิจที่เรียกว่าระบบถุนเถียนหรือระบบนาทหารโจโฉให้ทหารและผู้อพยพที่ไร้ที่ดินทำกินมาบุกเบิกที่ดินรกร้างเพื่อทำนาในยามสงบและจับอาวุธในยามสงครามระบบนี้ทำให้กองทัพของโจโฉมีเสบียงอาหารอุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นปัจจัยชี้ขาดในยุคที่ผู้คนอดอยากจนต้องกินเนื้อคนความยิ่งใหญ่ของโจโฉได้รับการพิสูจน์ในศึกกัวต่อปีค.ศ. 200เมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับอ้วนเซี่ยวขุนศึกที่ทรงอิทธิพลที่สุดในภาคเหนือซึ่งมีกำลังทหารมากกว่าหลายเท่าด้วยความเด็ดขาดโจโฉนำทัพม้าลอบโจมตีคลังเสบียงของอ้วนเซี่ยวที่อู่เฉาจนมอดไหม้กองทัพอ้วนเซี่ยวพังทลายลงโจโฉจึงสถาปนาตนเป็นผู้ปกครองดินแดนภาคเหนือและที่ราบจงหยวนอันกว้างใหญ่ได้สำเร็จเมื่อรวบรวมภาคเหนือได้สำเร็จเป้าหมายต่อไปของโจโฉคือการปราบปรามภาคใต้เพื่อรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งในปีค.ศ. 208โจโฉนำกองทัพเรือนเหรือนแสนล่องใต้ลงมาตามแม่น้ำแยงซีทางตอนใต้มีขั้วอำนาจหลักอยู่สองกลุ่มกลุ่มแรกคือดินแดนกังตังหรือเจียงตองที่อุดมสมบูรณ์ภายใต้การนำของซุนกวนขุนศึกหนุ่มผู้สืบทอดอำนาจต่อจากบิดาและพี่ชายซุนกวนมีกองทัพเรือที่เกรียงไกรที่สุดในยุคนั้นและมีปราการธรรมชาติคือแม่น้ำแยงสี่คอยปกป้องกลุ่มที่สองคือกองกำลังที่ระเหระหายไร้แผ่นดินของเล่าปี่เชื้อพระวงศ์ฮั่นห่างไกลผู้สร้างชื่อจากการเป็นผู้นำที่โอบอ้องอารีและซื้อใจคนเก่งเล่าปี่มีเสนาธิการคู่ใจคือจูกัดเหลียงหรือขงเบ้งซึ่งในประวัติศาสตร์จริงขงเบ้งเป็นรัฐบุรุษและนักบริหารที่เก่งกาจในการจัดการโลจิสติกและการเมืองมากกว่าเป็นผู้วิเศษที่เรียกลมเรียกฝนได้เมื่อเผชิญกับไทยคุกคามจากทัพมหึมาของโจโฉเล่าปี่และซุนกวนจึงตัดสินใจจับมือกันเป็นพันธมิตรนำไปสู่สมรภูมิที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์จีนศึกผาแดงหรือเจียบก๊กประวัติศาสตร์จริงของศึกผาแดงไม่ได้เต็มไปด้วยเวทมนต์แต่เต็มไปด้วยความโหดร้ายของธรรมชาติและยุทธเทคนิคกองทัพทหารราบของโจโฉที่มาจากภาคเหนือไม่คุ้นชินกับภูมิอากาศร้อนชื้นทางใต้ทหารล้มป่วยด้วยโรคประบาดคาดว่าเป็นฤทธิ์สีดวงทวารสกีสโตโซมิอาซิสหรือมาลาเรียอย่างหนักเพื่อแก้ปัญหาทหารเมาเลื่อนโจโฉจึงสั่งให้เอาโซ่เหล็กมาผูกเรือรบเข้าด้วยกันแม่ทัพฝ่ายกังตังนามว่าจิวยี่และอุยกายมองเห็นจุดอ่อนนี้อุยกายแกล้งทำเป็นยอมสวามิภักดิ์ต่อกองทัพโจโฉเมื่อเรือของอุยกายเข้าใกล้กองทัพโจโฉเขาได้จุดไฟเผาเรือที่บรรทุกฟืนและน้ำมันจนเต็มลมฤดูหนาวที่เปลี่ยนทิศทางตามธรรมชาติไม่ใช้ฝีมือของเบ้งได้พัดเปลวไฟเข้าใส่ทัพเรือรบภาคเหนือที่ถูกผูกติดกันทัพเรือรบภาคเหนือถูกเพลิงเผาผลาญวอดวายทหารโจโฉตายเพราะไฟและโรคระบาดนับไม่ถ้วนโจโฉต้องหนีตายกลับขึ้นเหนืออย่างทุลักทุเลศึกผาแดงคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำลายความฝันในการรวมแผ่นดินของโจโฉและเป็นการตอกลิ่มแบ่งแยกแผ่นดินจีนออกเป็น3ส่วนอย่างถาวรหลังจากศึกผาแดงขุนศึกทั้ง3ต่างเร่งสร้างความชอบธรรมและสถาปนารัฐของตนเองนำแผ่นดินเข้าสู่ยุค3ก๊กอย่างเป็นทางการ
วุ่ยก๊กในปีคศ220โจโฉเสียชีวิตโจผีบุตรชายได้บังคับให้พระเจ้าเฮียนเต้สละราชสมบัติและสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เววุ่ยก๊กครอบครองพื้นที่ภาคเหนืออันกว้างใหญ่และมีประชากรมากที่สุดพวกเขาสานต่อระบบถุนเถียนและฟื้นฟูระบบสอบคัดเลือกขุนนางแบบดั้งเดิมทำให้วุ่ยก๊กเป็นรัฐที่มีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการทหารสูงที่สุดจกก๊กเมื่อทราบข่าวการสละราชสมบัติของฮ่องเต้เล่าปีซึ่งอ้างสายเลือดราชวงศ์ฮั่นจึงสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิที่มณฑลอี้โจวหรือเสฉวนดินแดนที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงชันและมีระบบชลประทานตู้เจียงเยี่ยนที่สมบูรณ์จกก๊กถือว่าตนคือผู้สืบทอดที่ถูกต้องของราชวงศ์ฮั่นแม้จะมีดินแดนและประชากรน้อยที่สุดแต่ชัยภูมิที่ป้องกันง่ายทำให้รัฐนี้อยู่รอดได้ง่อก๊กซุนกวนสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิในเวลาต่อมาครองดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำแยงสี่ง่อก๊กมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจทางทะเลการต่อเรือและการค้าขายกับดินแดนทางตอนใต้รวมถึงการส่งทูตไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้วัฒนธรรมทางใต้เริ่มเบ่งบานและแยกตัวออกจากศูนย์กลางทางเหนือยุคนี้คือช่วงเวลาแห่งการคุมเชิงและทำสงครามยืดเยื้อภายหลังการสวรรคตของเล่าปีภาระทั้งหมดตกอยู่กับขงเบ้งในฐานะอัครมหาเสนาบดีขงเบ้งบริหารจกก๊กด้วยความซื่อสัตย์และรักษากฎหมายอย่างเคร่งครัดเขาเปิดฉากการบุกเหนือถึง5 ครั้งเพื่อพยายามทำลายวุ่ยก๊กและกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นแม้ขงเบ้งจะมีสติปัญญาในการจัดทัพและสร้างอาวุธเช่นหน้าไม้กลแต่การส่งกำลังบำรุงผ่านเทือกเขาสูงชันของเสฉวนนั้นยากลำบากเกินไปคู่ปรับที่แท้จริงของขงเบ้งในประวัติศาสตร์คือซูมาอี้แม่ทัพใหญ่ของวุ่ยก๊กซูมาอี้อ่านเกมขาดว่าจุดอ่อนของทัพจกก๊กคือเสบียงเขาจึงใช้กลยุทธ์ตั้งรับไม่ออกรบสร้างป้อมค่ายแน่นหนาและปล่อยให้ทัพขงเบ้งหมดเสบียงไปเองในที่สุดขงเบ้งก็ตรากตรำกรำศึกจนล้มป่วยและเสียชีวิตที่ทุ่งราบอู่จ้างหยวนในปีคศ234ปิดฉากความพยายามรุกรานภาคเหนือของจกก๊กอย่างถาวรเมื่อขงเบ้งจากไปยุคของวีรบุรุษรุ่นแรกก็สิ้นสุดลงสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานหลายทศวรรษได้ทำให้ทั้ง3ก๊กเริ่มอ่อนล้าแต่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการรุกข้ามพรมแดนทว่าเกิดจากรัฐประหารภายในวุ่ยก๊กราชตระกูลโจเริ่มอ่อนแอและฟุ้งเฟ้อซูมาอี้ผู้แสงทำเป็นชายชราอมโรคได้กุมอำนาจทางการมหารไว้อย่างเงียบๆในปีคศ249ซูมาอี้ก่อการรัฐประหารที่เรียกว่าอุบัติการสุสานเกาผิงสังหารผู้สำเร็จราชการตระกูลโจและรวบอำนาจเบ็ดเสร็จในราชสำนักวุ่ยก๊กมาไว้ในมือของตระกูลซูมาบุตรชายของซูมาอี้คือซูมาสูและซูมาเจียวได้สานต่ออำนาจและเตรียมการรวมแผ่นดินในปีคศ263กองทัพวุ่ยก๊กนำโดยเต็งไงและจงห่วยบุกทะลุทะลวงผ่านเทือกเขาที่อันตรายที่สุดเข้าสู่ใจกลางจกก๊กพระเจ้าเล่าเซียนบุตรของเล่าปีผู้ไร้ความสามารถยอมจำนนโดยไม่ต่อสู้จกก๊กจึงเป็นรัฐแรกที่ล่มสลาย2 ปีต่อมาคศ265ซูมาเกียนหลานปู่ของซูมาอี้ได้กระทำแบบเดียวกับที่ตระกูลโจเคยทำกับราชวงศ์ฮั่นเขาบังคับให้พระฮ่องเต้วุ่ยก๊กสละราชสมบัติและสถาปนาราชวงศ์ใหม่นามว่าราชวงศ์จิ้นท้ายที่สุดในปีคศ280กองทัพเรือของราชวงศ์จิ้นได้ล่องตามแม่น้ำแยงซีเกียงบุกเข้าทำลายง่อก๊กที่กำลังเสื่อมถอยภายใต้การปกครองของทรยศซุนโฮฮ่องเต้องค์สุดท้ายของง่อก๊กยอมจำนนยุค3ก๊กที่เต็มไปด้วยสงครามการเสียเลือดเนื้อและการชิงไหวพริบยาวนานเกือบ100 ปีได้สิ้นสุดลงแผ่นดินจีนถูกรวมเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งภายใต้ร่มธงของราชวงศ์จิ้นเป็นการยืนยันถึงสัจธรรมแห่งประวัติศาสตร์จีนว่าอำนาจนั้นไม่จีรังและมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เพียงใดท้ายที่สุดก็ต้องหลีกทางให้กับวัฏจักรแห่งการแตกแยกและรวมศูนย์ที่จะยังคงวนเวียนอยู่ในแผ่นดินมังกรต่อไปอย่างไม่รู้จบแผ่นดินที่ตระกูลสุมาแห่งราชวงศ์จิ้นตะวันตกรวบรวมมาได้จากรากฐานของ3 ก๊กนั้นเปราะบางราวกับแก้วร้าวเพียงไม่กี่ทศวรรษหลังจากการรวมชาติความมั่งคั่งและอำนาจทำให้เชื้อพระวงศ์สุมาเริ่มเข็นฆ่ากันเองเพื่อแย่งชิงบัลลังก์เหตุการณ์นี้ถูกจารึกในชื่อกบฏ8 องค์
สงครามกลางเมืองที่สูบเลือดสูบเนื้อแผ่นดินจงหยวนจนหมดสิ้นและเมื่อปราการแห่งอำนาจรัฐอ่อนแรงลงสิ่งที่ชาวจีนหวาดกลัวที่สุดก็ข้ามกำแพงหมื่นลี้ลงมาชนเผ่าเร่ร่อนทางตอนเหนือและตะวันตกที่ถูกเรียกรวมๆว่าอูหูชนเผ่าคนเถือนทั้ง5ได้แก่ซงหนูเซียนเป่ยเจี๋ยตีและเชียงได้ฉวยโอกาสที่ทัพจิ้นแตกพ่ายควบม้าเหล็กบุกทะลวงเข้าสู่ที่ราบภาคกลางตอนเหนือในปีคศ311นครหลวงลั่วหยางถูกตีแตกฮ่องเต้ราชวงศ์จิ้นถูกจับไปเป็นเฉลยและถูกบังคับให้รินสุราล้างจอกให้ผู้นำชนเผ่าก่อนจะถูกประหารอย่างน่าสมเพชเหตุการณ์นี้คือรอยด่างพร้อยที่ชาวจีนฮั่นเรียกว่าวิปโยคเจี้ยนสิงแผ่นดินจีนถูกฉีกกระชากออกเป็น2 ส่วนอย่างเด็ดขาดนำไปสู่ยุคที่เรียกว่าราชวงศ์เหนือใต้ซึ่งมีพัฒนาการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่กลับหล่อหลอมรวมกันเป็นรากฐานของจักรวรรดิจีนยุคใหม่ในท้ายที่สุดเมื่อแผ่นดินทางเหนือลุกเป็นไฟด้วยกีบตีนม้าเชื้อพระวงศ์ตระกูลสุมาที่เหลือรอดนำโดยสุมาลุยพร้อมด้วยขุนนางบัณฑิตและชาวบ้านนับล้านคนได้อพยพหนีตายข้ามแม่น้ำแยงซีลงมาทางใต้ก่อตั้งศูนย์กลางอำนาจใหม่ที่เมืองเจี้ยนคังหนานจิงในปัจจุบันยุคนี้เรียกว่าราชวงศ์จิ้นตะวันออกแผ่นดินทางใต้ในอดีตเคยถูกมองว่าเป็นดินแดนป่าเถื่อนที่เต็มไปด้วยไข้ป่าแต่การอพยพครั้งใหญ่ได้นำพามันสมองเทคโนโลยีการเกษตรและแรงงานมหาศาลลงมาด้วยทะเลสาบและหนองน้ำถูกบุกเบิกกลายเป็นนาข้าวที่อุดมสมบูรณ์ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของจีนเริ่มเคลื่อนย้ายจากลุ่มแม่น้ำฮวงโหทางเหนือลงมาสู่ลุ่มแม่น้ำแยงซีทางใต้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และจะคงอยู่เช่นนั้นไปตลอดกาลในทางการเมืองราชสำนักทางใต้อ่อนแอและถูกครอบงำโดยตระกูลขุนนางใหญ่ราชวงศ์จิ้นตะวันออกถูกโค่นล้มและสลับสับเปลี่ยนด้วยราชวงศ์สั้นๆอีก4ราชวงศ์ได้แก่หลิวซ่งฉีเหลียงและเฉินรวมเรียกว่าราชวงศ์ใต้แม้การเมืองจะเน่าเฟะและมีการลอบสังหารฮ่องเต้เป็นว่าเล่นแต่นี่กลับเป็นยุคทองของศิลปะวัฒนธรรมเมื่อหมดหวังในการกอบกู้แผ่นดินเหนือบัณฑิตทางใต้จึงหันหลังจากการเมืองและกฎระเบียบของขงจื้อพวกเขาหันไปศึกษาปรัชญาเต๋าเกิดค่านิยมชิงฐานการสนทนาอันบริสุทธิ์ที่เน้นการดื่มสุราเสพยาเช่นยาศิลา5ประการที่กินแล้วตัวร้อนเผาและแต่งบทกวีกลางป่าไผ่ศิลปะการเขียนผู้กันจีนก้าวสู่จุดสูงสุดด้วยผลงานของหวางซีจือบิดาแห่งอักษรวิจิตรราชสำนักทางใต้คือผู้พิทักษ์รักษากลิ่นอายของอารยธรรมฮั่นดั้งเดิมมีให้สูญสลายไปในกองเพลิงในขณะที่ทางใต้กำลังดื่มด่ำกับบทกวีแผ่นดินทางเหนือคือโรงฆ่าสัตว์ที่เหี้ยมโหดชนเผ่าเร่ร่อนต่างๆสลับกันตั้งอาณาจักรขึ้นมาถึง16อาณาจักรยุค16ก๊กรบพุ่งเข็นฆ่ากันและกวาดต้อนชาวฮั่นไปเป็นสลาฟจนกระทั่งชนเผ่าเซียนเปยเผ่าทั่วป๋าสามารถรวบรวมภาคเหนือได้สำเร็จและตั้งราชวงศ์เว่ยเหนือผู้นำราชวงศ์เว่ยเหนือตระหนักดีว่าพวกเขาเก่งกาจบนหลังม้าแต่ไม่สามารถปกครองแผ่นดินเกษตรกรรมอันกว้างใหญ่ที่มีประชากรชาวฮั่นนับล้านคนด้วยวิถีคนเถื่อนได้นำไปสู่การตัดสินใจที่พลิกประวัติศาสตร์โดยเซี่ยวเหวินตี้ฮ่องเต้ชาวเซียนเปยที่หลงไหลในวัฒนธรรมฮั่นฮ่องเต้เซี่ยวเหวินตี้ออกนโยบายกลืนกลายทางวัฒนธรรมฮั่นว่าอย่างรุนแรงพระองค์สั่งห้ามขุนนางพูดภาษาเซียนเปยห้ามใส่ชุดเสื้อผ้าหนังสัตว์แบบเผ่าเร่ร่อนบังคับให้เปลี่ยนนามสกุลเป็นแบบชาวฮั่นและส่งเสริมให้ชนชั้นสูงชาวเซียนเปยแต่งงานข้ามเผ่าพันธุ์กับตระกูลผู้ดีชาวฮั่นนโยบายนี้แม้จะทำให้ทหารเซียนเปยหัวเก่าโกรธแค้นจนก่อกบฏแต่ในระยะยาวมันได้สร้างสายเลือดใหม่ของผู้นำจีนที่ผสมผสานความแข็งแกร่งดุดันแบบนักรบสเต็ปเข้ากับระเบียบการปกครองแบบชาวฮั่นสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนทางเหนือและใต้เข้าด้วยกันท่ามกลางสงครามคือที่พึ่งทางใจอย่างพุทธศาสนาในยุคที่ชีวิตไร้ความแน่นอนผู้คนเบื่อหน่ายข้อบังคับของขงจื้อแนวคิดเรื่องเวรกรรมการหลุดพ้นและความเมตตาของพระพุทธเจ้าจึงอย่างรากลึกลงในแผ่นดินจีนฮ่องเต้ทางเหนืออุปถัมภ์พุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่มีการเจาะหน้าผากสร้างพระพุทธรูปขนาดยักษ์ที่ถ้ำผามั่วเกาถ้ำผาหยุนกังและถ้ำผาหลงเมินพ
พระพุทธรูปเหล่านี้ถูกแกะสลักให้มีพระพักตร์คล้ายฮ่องเต้เพื่อประสานอำนาจรัฐเข้ากับศาสนาราชวงศ์เว่ยเหนือในที่สุดก็แตกออกเป็นฝั่งตะวันตกและตะวันออกและวิวัฒนาการไปสู่ราชวงศ์โจวเหนือและฉีเหนือแต่เบ้าหลอมทางตอนเหนือได้สร้างขุมกำลังใหม่ที่แข็งแกร่งเหนือกว่าราชสำนักทางใต้ที่มัวแต่เสพสุขอย่างเทียบไม่ติดกลุ่มชนชั้นนำเลือดผสมสายพันธุ์ใหม่นี้ถูกเรียกว่ากลุ่มทหารขุนนางกวนหลงพวกเขาคือชาวฮั่นและเซียนเปยที่ผสมผสานกันจนแยกไม่ออกมีฐานกำลังอยู่แถบฉางอานพวกเขาควบม้าเก่งกาจแบบคนเถื่อนแต่ก็รู้หนังสือและบริหารบ้านเมืองเก่งแบบชาวฮั่นบุคคลจากกลุ่มกวนหลงนี่เองที่จะเป็นผู้ยุติความแตกแยกกว่า300ปีนี้ในปีคศ581หยางเจียนขุนนางสายเลือดผสมจากกลุ่มกวนหลงได้ยึดอำนาจทางเหนือสถาปนาราชวงศ์สุยและกรีธาทัพข้ามแม่น้ำแยงซีลงไปกวาดล้างราชวงศ์เฉินทางใต้ได้สำเร็จในปีคศ589ยุคราชวงศ์เหนือใต้จึงไม่ใช่ยุคมืดที่ไร้ความหมายแต่มันคือเตาหลอมที่ล้างไพ่ประวัติศาสตร์จีนเสียใหม่ศูนย์กลางเศรษฐกิจย้ายลงใต้เลือดของชนเผ่าเร่ร่อนเติมความแข็งแกร่งให้สายเลือดฮั่นและพุทธศาสนากลายเป็นรากฐานทางจิตวิญญาณทั้งหมดนี้ได้เตรียมเวทีให้พร้อมสำหรับการก้าวขึ้นสู่ยุคทองที่สว่างไสวที่สุดในประวัติศาสตร์จีนจักรวรรดิสุยและถังอันเกรียงไกร